และนี่นี่คือลุคของวันนี้ค่ะ Hello welcome back to my channel จ้า This is my studio ไม่ได้จะพูดภาษาอังกฤษตลอดคลิปแต่ว่า you girl อยากจะพูดภาษาอังกฤษขึ้นมาเป็นสไตล์อะไรไม่รู้อะบอกไม่ถูกเลย มันจะเกาก็ไม่เกามันจะญี่ปุ่นก็ไม่ญี่ปุ่นมันจะฝรั่งก็ไม่ฝรั่งเอาเป็นว่าเป็นสไตล์ใหม่ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะก่อนที่มันจะมากเกินไปกว่านี้นะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ Bobbi Brown นะ Bobbi Brown Illuminating Moisturizer Glow นะจ๊ะตัว Illuminating อ่ะมันสามารถให้ความกระจ่างใสได้จริงแต่ว่ารูขุมขนเนี่ยก็ยังคงชัดเจนนะเพราะฉะนั้นใหม่จะใช้คนเดิมที่รักของฉัน Benefit Professional Fluff ทำไมพูดไม่ชัดสักทีอ่ะ Benefit Professional มันเป็นเนื้อซิลิโคนนะโอเคไปแล้วรองพื้นตัวเดิมในวันที่กำลังโอเคแล้วก็ยังใช้ Benefit Professional รองพื้นบ้างเลยชื่อ Benefit L'Oreal Paris นะจ๊ะ True Match เตียน Smooth Liquid Foundation สีที่ใหม่ใช้คือ G4 นะ Beauty Blenderแป้งฝุ่นวันนี้ใช้ความใกล้มือล้วนๆเลยไม่มีเหตุผลใดๆถ้าเราใช้สปอนจ์เนี่ยมันจะทำให้แป้งฝุ่นเราอะเนื้อแน่นขึ้นมันไม่ได้เอาสปอนจ์เนี่ยลงไปจิ้มกับอันนี้นะวิธีที่ใหม่ทำก็คือจิ้มบนอันนี้ดูมันจะได้ไม่เยอะจนเกินไปอ่ะค่อยๆเติมไปตรงไหนที่อยากจะเพลสเยอะๆก็ค่อยๆเติมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาสปอนจ์ไปใส่ในเน็ตอ่ะมันออกมาเยอะมากแล้วใหม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันฟุ้งแล้วมันก็เค้กแทนที่มันจะเนียบเนียนแทนที่มันจะเรียบเนียนมันกลายเป็นเค้กซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใหม่ก็จะไม่ไปโดยตรงอ่ะว้าวกริบมากเลยแม่เสร็จแล้วแต่เขียนคิ้วกันดีกว่าคิ้ววันนี้นะจ๊ะใหม่ใช้ร้านที่ได้มาจากร้าน100 เยนอะเท่าไหมเท่าไม่เท่าก็เท่าเหอะเฮ้ยทำไมคิ้วเป็นแบบเนี้ยคิ้วไม่ได้ทำให้ดูแบบจะแต่งตาเกาหลีใดๆเลยนะไม่เป็นไรมันเป็นอาร์ตโอเคลงเปลือกตากันดีกว่าด้วย Primer Urban Decay วันนี้ใหม่จะไม่แต่งตาเยอะเพราะว่าวันนี้แต่งตัวค่อนข้างเพลนไม่แต่งตาเยอะไม่เชื่อหรอเป็นคนไม่เยอะเป็นคนไม่เยอะไงวันนี้ใช้พาเลตของ NARS Deep Skin เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกอย่างดูเยอะมากจนเกินไปใช้สีที่ใช้คอนทัวร์นะเพื่อจะให้ตาเนี่ยดูลึกขึ้นไปเลยดีกว่าคอนทัวร์ให้มันจบไปเบาๆไม่รู้สึกว่าสีเนี้ยมันค่อนข้างไปทางเทาๆอะไรเงี้ยมันดูเป็นเงาดีอะชอบนะแต่ว่าสีมันเข้มมากอ่ะก็เวิร์กกับมันดีๆนิดนึงให้มันฟุ้งๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยแล้วรู้สึกเหนื่อยว่าเปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะ เป็นแปรงหัวตัดนะจ๊ะจุ่มไปที่สีดำๆนะพ
าเลตเดิมไปอันนี้วาดใต้ข้างใกล้โคนขนตานะจ๊ะคอนขนตาล่างนิดนึงนะเขียนวอเตอร์ไลน์ด้วยเพนซิลอายไลเนอร์แล้วก็ขอบตานิดหนึ่งเคสคอนซีลเลอร์เฮ้ยหมดแล้วขอคอนทัวร์หน่อยไหมอยากจะเห็นเชฟหน้าว่าประมาณไหนที่เป็นฟิตฮูล่านะจ๊ะแปลงหัวตัดนะไปเริ่มจะได้รู้ว่าตาเนี่ยจะพอหรือยังตาใหม่คิดว่าพอแล้วปัดขนตาดัดขนตากันนะจ๊ะมาสคาร่าวันนี้ใช้เดี๋ยวดูว่าตาเนี่ยมันแมทเกินไปหรือเปล่ามาสคาร่าวันนี้ใช้ Heroin Made นะโอ้ยังไงก็ยังที่สุดอยู่ดีใหม่ก็ยังมีความชอบ Kiss Me Heroin Made สำหรับใหม่นะ Kiss Me Heroin Made เนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจแก้มวันนี้นะเนื่องจากทุกอย่างมันแมทไปหมดเลยรวมถึงตาด้วยแก้มวันนี้ใหม่เลยเลือกใช้ ELF หนาจา ELF Saint Lucia นะเป็นอันนี้สีนี้จริงมันก็จะมีวิ้งหน่อยให้แปลงหัวฟูในการปัดใดๆนะอยากให้มันชมพูกว่านี้อีกนิดนึง Soft Gold Blusher นะจ๊ะสี Shocking ใช้แปรงที่มันเล็กลงมาหน่อยลิปสติกวันนี้เป็น Bobbi Brown เป็น Bobbi Brown Touch Crush Lip Color นะสวยสีเหมาะกับการเป็นบลัชมากเลยอ่ะชอบจังWe are going to finish this look by setting spray วันนี้เลือกใช้ Pep Lavender นะของ MACคอเป็นชั้นทำยังไงเดี๋ยว ลดความอ้วนใช่ไหมไปแล้วขอบคุณที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะคะวันเสาร์ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ใหม่ด้วยนะใครที่ไม่ชอบอย่าลืมกดอันไลค์แล้วก็บอกว่าทำไมถึงไม่ชอบด้วยนะใหม่จะได้นำไปปรับปรุงนะจ๊ะขอบคุณที่รับชมค่ะไปแล้วบ๊ายบาย